คั้น2อันนี้จะมีน้ำหนักเปลี่ยนช่วย3 4 5กระชับกล้ามเนื้อหน้าท้อง6สำหรับคนที่ไม่ไหวก็ออปชั่นงอเข่าได้หรือว่าเท้าลงมาแค่นิดเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แอดวานซ์รู้ไหวนะครับหน้าท้องแข็งแรงไม่มีอาการปวดหลังล่างก็สามารถที่จะยืดขาเหยียดแขนให้เต็มที่มีกล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานทั้งแขนท้องบนท้องล่างหน้าขาหลังแขนปีกชายโครงได้หมดครับด้านหน้าทั้งแถบตั้งแต่หน้าแข้งยันนิ้วก้อยมือซ้ายขวาด้านหน้าทั้งแถบทำการให้หนักมากๆก็ยกเพจขึ้นไปแตะปลายเท้าได้เพื่อเขาจะทำตามที่เราบอกครับเอาเพจไปแตะปลายเท้าให้ถึงโอ้โหสุดๆมีไม่นานเกินรอครับจะเพจคั้น2อันนี้จะมีน้ำหนักเปลี่ยนช่วย3 4 5กระชับกล้ามเนื้อหน้าท้อง6สำหรับคนที่ไม่ไหวก็ออปชั่นงอเข่าได้หรือว่าเท้าลงมาแค่นิดเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แอดวานซ์รู้ไหวนะครับหน้าท้องแข็งแรงไม่มีอาการปวดหลังล่างก็สามารถที่จะยืดขาเหยียดแขนให้เต็มที่มีกล้ามเนื้อหน้าท้องทำงานทั้งแขนท้องบนท้องล่างหน้าขาหลังแขนปีกชายโครงได้หมดครับด้านหน้าทั้งแถบตั้งแต่หน้าแข้งยันนิ้วก้อยมือซ้ายขวาด้านหน้าทั้งแถบทำการให้หนักมากๆก็ยกเพจขึ้นไปแตะปลายเท้าได้เพื่อเขาจะทำตามที่เราบอกครับเอาเพจไปแตะปลายเท้าให้ถึงโอ้โหสุดๆมีไม่นานเกินรอครับจะชม2 3 4 5 6 7 8 9ครึ่งทางครับ1เป้าหมายชัดเจนมากครับ2อยากมีซิกแพคก่อนอายุ30อีก4 คนตอนนี้มีรูปร่างแล้วตื่นเช้ามานี่หน้าท้องเริ่มเป็นรูปร่างแต่รอให้กล้ามเนื้อมัดโตขึ้นมาก็จะเป็น